Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับในคลิปนี้น่าสนใจมากเห็นตอนต้นแล้วใช่ไหมว่าเรามีวัตถุดิบวันนี้ใช้อะไรมันคือตับหมูครับซึ่งจะต้องคัดสรรกันหน่อยนะตับหมูนี้จะต้องดูว่าถ้ามันมีอะไรที่ผิดปกติเช่นเป็นจุดสีขาวๆหรือว่าเป็นเส้นๆนะฮะการุณาทิ้งหรือถ้าไม่ทิ้งต้องทำการต้มหรือล้างอย่างยิ่งยวดเลยครับบอกไม่ถูกแต่จริงๆแล้วถ้ามีจุดขาวๆผิดปกติก็ไม่สมควรทานแล้วฮะเวลาตอนซื้อเราต้องเลือกดีๆหน่อยนะครับแล้วก็จะบอกว่าเมนูวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกลคิดว่ามันน่าจะง่ายมากๆสำหรับทุกท่านนะฮะเราจะมีส่วนผสมของน้ำปลาร้าซึ่งมันต้องมีติดบ้านอยู่แล้วนะฮะคนไทยแบบอย่างที่พูดไว้หลายเทปก็คือ เมืองนอกก็มีแอนโชวีของเราก็มีปลาร้านะครับ ปลาร้าเป็นของคู่บ้านอยู่แล้วดังนั้นเอามาทำอาหารวันนี้มีวัตถุดิบเป็นตับลองไปดูกันนะยังไม่รู้มันจะออกมาเป็นรสชาติเป็นแบบไหนหรือหน้าตาอย่างไรไปลุยกันเลยครับเรียบร้อยแล้วฮะเตรียมของเรียบร้อยซึ่งก็ไม่มีอะไรเยอะอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะมีแค่นี้เลยนะฮะแล้วก็เพิ่มเนื้อไก่สักเล็กน้อยสำหรับเมนูนี้ที่เราจะเพิ่มโปรตีนแล้วก็ธาตุเหล็กกันหน่อยนะฮะบางทีเหล็กเราก็จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับผู้หญิงด้วยโดยเฉพาะคนที่มีเลือดไม่ค่อยดีนั้นเหล็กสำคัญมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไปปรุงกันเลยนะครับแล้วก็จะใส่ส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันบอกก่อนนะว่าเมนูนี้ขโมยชาวบ้านเขามาไปลุยเริ่มต้นเราก็จะใช้น้ำนะครับใส่ลงไปเลยน้ำใส่ลงไปเลยแต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะเราไม่ได้ทำต้มนะเราทำเป็นผัดนะครับเพียงแต่เราไม่ได้ใช้น้ำมันเท่านั้นเองนะครับใส่เครื่องลงไปก็คือที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับเราจะโรยพริกป่นนิดนึงเพื่อความหอมว้าวสีน่ากินสำหรับคนชอบแซ่บเรียกว่าอะไรเนี่ย
น้ำด้วยเปล่ามีน้ำราดด้วยโอเคอร่อยกลิ่นมันจะคล้ายๆกับอาหารอีสานมากเลยอ่ะนัวจังยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยเดี๋ยวต้องลองใส่น้ำจิ้มดูอร่อยอ่ะจริงนะครับอร่อยครับเสร็จสิ้นไปแล้วฮะเมนูอร่อยๆที่ทำง่ายๆในครัว make it easy แบบนี้เนาะตับนะครับมีคุณประโยชน์มากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มธาตุเหล็กเพิ่มเลือดนะฮะกระตุ้นการสร้างเมล็ดเลือดขึ้นมานะครับแล้วก็ธาตุเหล็กเป็นสิ่งที่เราจำเป็นมากมีข้อมูลที่อยู่ใต้คลิปนะครับพร้อมกับลิงก์ของเว็บไซต์ของน้องพรนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมีสินค้าไว้ในบ้านก็ง่ายๆมากๆเข้าไปดูข้างใต้คลิปเลยครับส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมเมนูง่ายๆแบบนี้จะพยายามคิดแล้วก็ทำให้เห็นว่าแม้แต่ในครัวของคุณก็สามารถที่จะสร้างสรรค์อาหารได้แบบอย่างง่ายดายเช่นนี้แหละ เมนูวันนี้ดูจะเป็นแบบเป็นอ่อมนิดๆเป็นต้มยำหน่อยๆนะฮะซึ่งมันอร่อยเหาะมากๆเลยแล้วก็สามารถกินพร้อมกับผักอะไรก็ได้ที่เป็นผักต้มหรือจะผักสดก็ตามนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่ฝากเอาไว้ทั้งหมดคุณยาได้อ่านหมดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่บอกเลยว่าเป็นกำลังใจมากขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับมันเริ่มมาจากข้างในจำเลยใช่ไหม